เดี๋ยวไม้ขอไม้เฮ้ยสวิงเราไปไหนวะเดี๋ยวใช้สวิงนี้เนี่ยไม่เป็นไรตัวที่สองวางไว้เลยระวังหลังมันเอาลิ้นมาเลียเหรอกดแม่งโดดอีกอะ